to DJ Phil on the mix. ชีลานกรรมะนี่ชายแต่จัดเป็นชีวอลรอยพาเป็นจักรไปได้ on enjoy เป็นเจ็ดเป็นจิงเตลดอยว่าเป็นจัดพูดก็ได้คนลอยเพราะละ on ชีมอแต่มันเอาจำอยู่เป็นจักรไปได้ on ไม่ปูดูแต่ปูยิ่งไปชมเชียงปาLet's go.